สวัสดีครับผู้ชมใน TikTok นะครับอย่างเป็นทางการผู้ชมใน Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube วันนี้ก็เป็นการไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มเวลา 19 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เป็นไลฟ์ที่ 4ละนะครับที่หมอพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งนะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยรู้จักกับอาจารย์หมอชวลิตนะครับหมอชวลิตเป็นหมอรังสีรักษานะครับแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยแต่ว่าจริงๆแล้วสังกัดคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในหัวข้อของบทบาทของรังสีรักษาในมะเร็งเต้านมนะครับซึ่งมะเร็งเต้านมเนี่ยเราก็พบเยอะแยะมากมายเลยนะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงก็มักจะกังวลนะว่าเป็นโรคนี้จะรักษาอย่างไงจะตัดนมจะเก็บนมทำไมต้องฉายรังสีนะครับแล้วฉายรังสีมีประโยชน์อะไรมีผลข้างเคียงอย่างไรวันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ถ้าท่านได้เคยติดตามหมอมานานเนี่ยก็จะทราบว่าหมอพูดเรื่องมะเร็งเต้านมเนี่ยมากมายหลายคลิปเลยแล้วก็คลิปส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ YouTube นะครับมีเพลย์ลิสต์ของมะเร็งเต้านมที่มีคลิปอยู่ประมาณสัก10-20นะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีเรื่องหนังสือด้วยนะครับหมอได้เชิญคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมนะครับมาร่วมกันเขียนหนังสือนะครับเรื่องรู้จักรู้เรื่องรู้รักษามะเร็งเต้านมแล้วก็เราตั้งใจจะทำเนี่ยแจกให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับแต่ว่าเพื่อให้ความรู้เนี่ยมันกว้างขวางมากขึ้นก็เลยส่งไปขายที่ร้านหนังสือด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดที่ท่านจะซื้อหนังสือได้ก็คือซื้อใน Shopee นะครับท่านก็หาคำว่ารู้จักรู้รักษารู้เรื่องมะเร็งเต้านมก็จะสามารถหาหนังสือเนี่ยไปอ่านแล้วก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับจะขอรบกวนถามนิดนึงว่าตอนนี้เสียงเป็นอย่างไรกลัวว่าเสียงมันจะตีกันนะครับตอนนี้มีผู้ชมอยู่ใน YouTube อยู่ประมาณ11ท่านนะครับอยู่ใน Facebook 20นะครับแล้วก็อยู่ใน YouTube อยู่ประมาณสัก61ซึ่งก็มักจะเป็นอย่างนี้นะครับก็คือใน TikTok นี่คนจะเยอะสุดตอนนี้มี61คนแต่ว่าหมอขอเรียนให้ผู้ชมทาง TikTok ทราบว่าท่านจะไม่เห็นสไลด์นะครับถ้าท่านอยากเห็นสไลด์ที่หมอพูดเนี่ยเปิด YouTube ตอนนี้นะครับจะเห็นสไลด์ได้ดีกว่านะครับแล้วก็การตอบคำถามนะครับใน YouTube มันก็จะปัดง่ายกว่าเพราะว่ามันเห็นชัดนะครับเพราะว่าถ้าดูจากมือถืออันเนี้ยมันก็จะปัดยากนิดนึงใน TikTok นะครับแล้วมันก็จะเลื่อนขึ้นไปทำให้เราตอบคำถามยากก็สวัสดีครับคุณหมอขอเอาใน YouTube ก่อนนะคุณโอมาคนแรกนะครับคุณณัฐนันท์บอกว่าเสียงดังฟังชัดนะครับแล้วก็มันจะแลกกันอยู่ประมาณสัก10วินาทีในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับโดยที่ YouTube จะเร็วพอๆกันกับ TikTok นะครับโอเคก็ขอเริ่มเลยนะครับเดี๋ยวหมอจะขอเปลี่ยนไปเป็นหน้าจอที่จะโชว์ให้ดูเกี่ยวกับสไลด์นะครับเอาละเราจะรอแป๊บหนึ่งให้สไลด์มันขึ้นชัดๆนะแล้วก็ช่วยบอกนิดนึงนะครับว่าเห็นสไลด์ชัดเจนไหมผู้ชมที่อยู่ใน TikTok ไปที่ YouTube นะครับท่านจะเห็นสไลด์ของหมอนะครับตอนนี้หมอขึ้นสไลด์รอไว้แล้วนะครับเป็นเรื่องบทบาทของรังสีรักษาในมะเร็งเต้านมเอาละมาเริ่มกันเลยนะครับสไลด์ขึ้นแล้วนะครับ TikTok ไปดูใน YouTube หรือ Facebook นะครับสถิติผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะครับวันนี้ที่หมอโชว์ให้ดูเนี่ยจะเป็นสถิติที่รายงานเฉพาะเรื่องรังสีรักษานะครับเป็นสถิติของสมาคมรังสีรักษาและมะเร็งวิทยาแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเวลาปีเนี่ยมันจะแลกกันอยู่นิดหน่อยก็คือมันจะแลกกันอยู่ 2-3 ปีนะครับจะเห็นว่าเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยมาฉายรังสีเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ10,000 คนตอนนี้ผ่านมา 5-6 ปีแล้วมันก็จะเยอะกว่านี้เยอะนะครับเมื่อปี 2560เนี่ยมีผู้ป่วยมาฉายรังสีที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เนี่ย706 รายปีล่าสุดก็คือปีที่แล้วปี 2566เนี่ยเรามีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมใหม่นะที่มาปรึกษาหมอรังสีรักษาคือไม่ได้มีอาจารย์ชวลิตคนเดียวมีคุณหมอท่านอื่นด้วยก็จะมีเคสใหม่ที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยทั้งหมด819 รายใน819 รายก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นมะเร็งระยะที่1 2 3 4มันก็มีระยะ0ด้วยที่จำเป็นที่จะต้องฉายรังสีนะครับเพราะฉะนั้นระยะของโรคมะเร็งเนี่ยก็จะคละเคล้ากันไปนะครับแต่ว่าในปีที่ผ่านมาคือปี66เนี่ยเรามีผู้ป่วยฉายรังสีจริงๆเนี่ย 1,216 รายท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ย
ทำไม1,216มันมากกว่า819ก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามีคนไข้เก่าด้วยที่เคยฉายรังสีแล้วนะครับหรือเคยรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาแล้วก็เข้ามาฉายรังสีในปี66เนี่ยก็จะมีซ้ำนะครับของปีก่อนๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าจำนวนคนที่ฉายรังสีต่อปีเนี่ยเยอะกว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ต่อปีนะครับซึ่งจะเห็นว่าจำนวนนี้เยอะเลยถ้าเราดูสัดส่วนตรงนี้จะเห็นว่ามันมีอัตราการเติบโตอยู่พอสมควรในแต่ละปีนะเพราะมะเร็งเต้านมเนี่ยเจอบ่อยๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคอนเซิร์นแล้วก็เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า breast cancer awareness month เป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นเดือนแห่งการตระหนักรู้นะครับถึงการมีอยู่ของมะเร็งเต้านมแล้วก็เป็นการให้กำลังใจผู้ป่วยมะเร็งเต้านมด้วยนะครับหมออยากจะถามคำถามนี้นิดหนึ่งว่าในผู้ป่วยหรือว่าในผู้ชมเนี่ยที่ชมอยู่ทั้ง3แพลตฟอร์มเนี่ยนะครับมีใครเป็นมะเร็งเต้านมก็ยกมือนะครับหรือว่าพิมพ์เข้าไปในYouTube นะครับ Facebook หรือว่า TikTok นะครับตอนนี้ก็มีผู้ชมอยู่ใน Facebook ทักกันมาหลายคนนะครับมีคุณพานุมาตรนะครับคุณกนกคุณ MK นะครับคุณจิตราพันธ์คุณสุธาทิพย์นะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์ใน Facebook และใน YouTube นะครับแล้วก็มีคุณแพรวนะครับคุณณลิกาคุณกิตติศักดิ์คุณนิกส์นะครับแล้วก็คุณโอนะครับก็ขอบคุณที่มาแบบ Early Bird นะครับโอเคเอาล่ะคราวนี้เวลาที่เราเพิ่งทราบนะว่าเรามีก้อนที่เต้านมนะแล้วเราก็สงสัยว่าตกลงแล้วเราเป็นมะเร็งเต้านมไหมนะวิธีการส่วนใหญ่ก็คือคนที่หนึ่งที่คนไข้มักจะไปหาก็คือศัลยแพทย์นะครับแล้วก็ศัลยแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกศัลยแพทย์ทั่วไปศัลยแพทย์ทั่วไปเนี่ยเวลาที่เรียนเป็นแพทย์ประจำบ้านเพื่อเรียนแพทย์เฉพาะทางเนี่ยจะเรียน4 ปีนะครับแล้วก็ใน4 ปีนี้เขาก็จะผ่าทุกโรคเลยนะครับเต้านมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นศัลยแพทย์ทั่วประเทศก็ส่วนใหญ่ก็สามารถผ่าเต้านมได้แต่ถามว่าผ่ามะเร็งเต้านมเป็นอาชีพไหมก็คงไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าก็จะมีหมอมะเร็งที่เป็นหมอศัลยแพทย์ทั่วไปที่ทำเฉพาะมะเร็งเต้านมนะครับหมอก็แนะนำว่าถ้าท่านสามารถรู้ได้ว่าคุณหมอท่านนั้นเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการผ่าตัดมะเร็งเต้านมก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์นะสูงกว่าหมอผ่าตัดทั่วๆไปนะครับอันที่2ก็คือคุณหมอทางด้านมะเร็งวิทยาคือบางคนเนี่ยก็ไม่รู้จักหมอผ่าตัดนะแต่รู้จักว่ามีหมอมะเร็งนะครับซึ่งเป็นหมอที่ให้ยานะครับหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาเนี่ยให้ยารักษามะเร็งยารักษามะเร็งก็ได้แก่ยาต้านฮอร์โมนนะครับยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้านะครับพวกนี้ก็จะเป็นอาชีพหลักนะครับของหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยานะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไปหาเขาได้เป็นคนแรกก็ได้เสร็จแล้วเขาก็จะส่งตรวจแมมโมแกรมพอส่งตรวจแมมโมแกรมซึ่งในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการทำแมมโมแกรมด้วยแล้วก็มีการทำอัลตราซาวด์ด้วยนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของรังสีแพทย์รังสีแพทย์ก็คือผู้ที่จะเป็นคนอ่านฟิล์มแมมโมแกรมนะครับแล้วก็เป็นคนที่จะทำอัลตราซาวด์นะครับที่บริเวณเต้านมให้กับผู้ป่วยอันนี้ก็มีความสำคัญเพราะเขาจะเป็นคนที่วินิจฉัยนะครับและเวลาที่ทำแมมโมแกรมหรืออัลตราซาวด์เนี่ยมักจะทำพร้อมๆกันนะครับมีคนไข้บางคนที่ทำแมมโมแกรมกับทำอัลตราซาวด์แล้วเนี่ยปรากฏว่ามันอ่านแล้วก้ำกึ่งนะว่าเป็นมะเร็งไม่เป็นมะเร็งเขาก็จะสั่งทำ MRI ของเต้านมเพิ่มเติมแล้วหมอที่เป็นคนอ่านแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์ก็จะเป็นคนอ่าน MRI ของเต้านมด้วยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยรังสีแพทย์ที่อ่านแมมโมแกรมกับ MRI เนี่ยจะต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเราเรียกว่าเทรนนิ่งเป็นเฟลโลชิพนะครับของมะเร็งเต้านมซึ่งโรงพยาบาลจุฬาก็เป็นหนึ่งในที่เทรนหมอที่อ่านทางด้านแมมโมแกรมแล้วก็ MRI เต้านมด้วยนะครับท่านก็จะได้เจอหมอรังสีที่เป็นคนอ่านแมมโมแกรมเนี่ยเป็นระยะนะครับแล้วก็คนสุดท้ายเบอร์4ทางด้านขวาสุดก็คืออาจารย์ชวลิตนั่นเองก็คือเป็นหมอรังสีรักษานะครับซึ่งหมอรังสีรักษาก็จะเป็นคนช่วยดูแลเรื่องเกี่ยวกับการฉายรังสีในมะเร็งเต้านมไม่ว่าจะเป็นระยะ0นะครับเป็นระยะ1ระยะ2ระยะ3หรือระยะที่4ก็จะเป็นหน้าที่ของหมอรังสีรักษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านยังไม่เคยเป็นมะเร็งเลยหรือว่าบังเอิญเพิ่งทราบว่าเป็นมะเร็งมีการตัดชิ้นเนื้อเพื่อพิสูจน์แล้วว่าเป็นมะเร็งเต้านมท่านก็หาเบอร์1เบอร์2หรือเบอร์4ก็ได้นะครับ
เพราะว่าเบอร์3เนี่ยท่านวินิจฉัยอย่างเดียวท่านไม่รักษานะครับเพราะฉะนั้นเบอร์1เบอร์2เบอร์4จะเป็นคนรักษาเพราะฉะนั้นถ้าดีที่สุดถามว่าควรจะไปโรงพยาบาลไหนก็ต้องบอกว่าดีที่สุดเลยก็ไปโรงพยาบาลที่มีทั้ง4หมอที่อยู่บนหน้าจอปัจจุบันนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะต้องเป็นศูนย์มะเร็งนะครับหรือว่าเป็นโรงเรียนแพทย์นะครับหรือเป็นโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ที่จะมีครบทั้ง4แผนกแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้รู้เรื่องสามารถที่จะส่งต่อได้อย่างไร้รอยต่อนะครับเพราะบางทีเนี่ยท่านไปที่โรงพยาบาลทั่วไปหรือโรงพยาบาลจังหวัดหรือบางคนไปแค่โรงพยาบาลอำเภอเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะมีหมอผ่าตัดครับบางโรงพยาบาลก็จะมีหมอผ่าตัดบวกกับหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยานะครับแล้วก็มีน้อยโรงพยาบาลที่จะมีหมอรังสีรักษานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการส่งต่อด้วยการใช้เอกสารนะครับก็อาจจะทำให้การส่งต่อเนี่ยมันไม่ได้ไร้รอยต่อคือมันมีแกลบอะสมมติว่าเราอ่านผลชิ้นเนื้อแล้วมีปัญหานะครับหรือว่าดูผลผ่าตัดแล้วมันงงๆนะครับส่วนใหญ่ถ้าเรารู้จักกันในโรงพยาบาลเดียวกันก็โทรไปถามเขานะครับว่าผลชิ้นเนื้ออย่างเงี้ยมันแปลกๆนะจำเป็นที่จะต้องรีวิวไหมหรือว่าจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดใหม่ไหมมันก็คุยง่ายนะครับนี่ก็คือข้อดีของการที่มีหมอมะเร็งวิทยาทุกแผนกอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันนะครับเอาละตอนนี้ก็มีคนตอบคำถามหมอนะคุณนัทนลินบอกว่าไม่เป็นผู้ป่วยแต่ว่าญาติเป็นนะครับคุณนิกบอกว่าอาจารย์เป็นมะเร็งเต้านมเดี๋ยวเราคุยกันตอนหลังเนาะแล้วก็คุณเอมี่ทำแมมโมแกรมเป็นไบแลด4หมอขอพูดเรื่องไบแลดนิดนึงนะครับเวลาที่เราทำแมมโมแกรมเนี่ยถ้าท่านดูผลแมมโมแกรมที่เป็นรายงานที่เป็นกระดาษนะครับท่านก็เอากระดาษนะไล่ลงมาดูเลยนะที่บรรทัดสุดท้ายคุณหมอเอ็กซเรย์หรือหมอรังสีวินิจฉัยเนี่ยจะอ่านผลเป็นไบแลด BIRADS นะครับคำว่าไบแลดก็คือความน่าวิตกกังวลว่าผลแมมโมแกรมมันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งนะครับอันที่น่าวิตกก็คือตั้งแต่ไบแลด4ขึ้นไปจนถึงไบแลด5นะครับก็คือว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นไบแลด4เลข4นะครับกับไบแลด5เนี่ยให้สงสัยว่าเป็นมะเร็งก่อนนะครับจะต้องมีการตรวจชิ้นเนื้อนะครับไม่ว่าจะเอาเข็มเจาะนะครับตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเอาเข็มใหญ่เข็มเล็กหรือใช้มีดตัดออกมาก็ต้องตัดออกมาดูนะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไบแลด4หรือไบแลด5ก็เตรียมตัวเจ็บตัวนะครับแล้วก็เตรียมอกเตรียมใจนิดนึงว่าท่านอาจจะเป็นมะเร็งนะครับเอาละคราวนี้มาดูความเสี่ยงกับการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนิดหนึ่งนะครับบางความเสี่ยงเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันได้บางความเสี่ยงเนี่ยก็ป้องกันไม่ได้เรามาดูอันที่ป้องกันได้ก่อนอันที่1ก็คือภาวะน้ำหนักเกินนะครับภาวะน้ำหนักเกินเนี่ยดูจาก body mass index นะครับก็คือเอาส่วนสูงนะครับแล้วก็หารด้วยน้ำหนักนะครับส่วนสูงเป็นเซนติเมตรนะครับแล้วก็หารด้วยน้ำหนักแล้วก็ยกกำลัง2ของน้ำหนักนะครับถ้าท่านมีภาวะน้ำหนักเกินก็คือ BMI เนี่ยมากกว่า23นะครับแปลว่าท่านมีน้ำหนักเกินละนะครับถ้า25ก็เรียกว่าเริ่มอ้วนละนะครับแล้วก็ถ้าเกิน BMI เกิน30ก็คืออ้วนมากความอ้วนเนี่ยทำให้เกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อในร่างกายนะครับการอักเสบนานๆจะทำให้ท่านมีความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งหลายชนิดและมะเร็งเต้านมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่น้ำหนักเกินกินเก่งชอบกินบุฟเฟ่หมูกระทะนะครับแล้วก็กินดึกดื่นไม่ยอมหยุดสักทีหนึ่งนะครับเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดอย่างเงี้ยท่านมีความเสี่ยงที่จะอ้วนนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงของมะเร็งนอกจากนั้นเนี่ยภาวะอ้วนก็จะทำให้เป็นโรคอื่นๆด้วยนะครับเช่นเป็นโรคหัวใจเป็นโรคความดันเป็นโรคหลอดเลือดในสมองเป็นต้นเพราะฉะนั้นอย่าอ้วนเลยดีที่สุดนะครับเอาละนั่นก็คือความเสี่ยงที่ป้องกันได้ความเสี่ยงอันที่2ก็คือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับไม่ว่าท่านจะกินเบียร์กินไวน์กินวิสกี้เหล้าขาวเหล้าจีนเหล้าโรงนะครับหรือจะกินอุสำหรับคนทางเหนือทั้งหมดนั้นก็เป็นความเสี่ยงก็คือมีแอลกอฮอล์นะครับเยอะเกินไปนะบางคนกินไม่เลิกนะครับกรุณาหยุดนะครับตั้งแต่วันนี้ที่ฟังหมอนะครับอันนี้ป้องกันได้นะครับถัดมาก็คือคนที่วัยทองแล้วมีอาการร้อนวูบวาบแล้วก็ไปหาหมอนารีเวชนะครับแล้วก็หมอนารีเวชก็จะจ่ายฮอร์โมนเอสโตรเจนให้ท่านก็ต้องเรียนให้ทราบว่ามีความเสี่ยงนะครับถ้าท่านใช้ฮอร์โมนเนี่ยหลังจากที่ท่านเป็นวัยทองแล้วรู้สึกร้อนวูบวาบหงุดหงิดนะครับช่องคลอดแห้งอย่างเงี้ยนะครับแล้วกินยาฮอร์โมนเพศหญิงไปเรื่อยๆแนะนำว่าควรต้องทำแมมโมแกรมนะครับ
อีกอันหนึ่งที่ไม่รู้จะเรียกว่าป้องกันได้หรือเปล่าก็คือบอกว่ามีบุตรคนแรกเมื่ออายุมากกว่า30ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็แต่งงานช้าลงถูกไหมบางคนอายุ35เพิ่งมีลูกคนแรกนะครับบางคนอายุ38ยังไม่มีลูกเลยนะครับอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงนะครับของการเกิดมะเร็งเต้านมคือมีลูกช้านะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะป้องกันมะเร็งเต้านมโดยรีบแต่งงานและมีลูกก็คงไม่ใช่เหตุผลที่ดีนักถูกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มันก็เป็นแค่ความเสี่ยงแต่บางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับความเสี่ยงอันนึงที่ไม่ได้อยู่บนหน้าจอก็คือเรื่องของประวัติครอบครัวที่เป็นมะเร็งนะครับเช่นพี่สาวน้องสาวนะครับแม่นะครับเอาสายตรงนะครับแม่เป็นหรือว่าน้าสาวป้าอย่างเงี้ยนะครับยายอย่างเงี้ยพวกเนี้ยก็จะเป็นความเสี่ยงว่าท่านมีความเสี่ยงยิ่งถ้ามีจำนวนคนในครอบครัวนะที่เป็นเลือดสายตรงกับเราเนี่ยที่เป็นมะเร็งเต้านมเยอะท่านยิ่งมีความเสี่ยงเยอะแปลว่าท่านจะต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็รีบตรวจคัดกรองโดยเร็วนะโดยเร็วเอาละอีกอันหนึ่งก็คือมีประจำเดือนเร็วหรือประจำเดือนหมดช้านะครับบางคนอายุ10ขวบ8ขวบก็มีประจำเดือนแล้วนะครับพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงแต่มันป้องกันไม่ได้ไงมันก็เป็นแค่ความเสี่ยงนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนไข้ที่ได้รับรังสีตอนอายุน้อยๆเช่นคนไข้ที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่จะต้องฉายแสงบริเวณหน้าอกเนี่ยเป็นต้นนะครับคนกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมในอนาคตได้แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคนที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยน้อยมากแล้วนะที่จะได้รับรังสีเพราะว่าส่วนใหญ่การรักษาปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการให้ยาเคมีบำบัดนะครับเอาละทุกคนน่ะที่เป็นเพศหญิงแล้วก็มีหน้าอกมีนมเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามีความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านมนะครับสิ่งที่ควรทำเมื่ออายุตั้งแต่20ปีขึ้นไปก็คือคลำเต้านมตัวเองทุกเดือนนะแล้วก็ถ้ารู้สึกว่ามันผิดปกติก็ให้ดูเดือนต่อไปอีกสัก 2-3 เดือนนะครับถ้าดูแล้วมันใหญ่ขึ้นก็กรุณาไปพบแพทย์นะครับให้สงสัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมนะคืออายุน้อยๆก็เป็นได้แล้วก็อายุน้อยๆเนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีความรุนแรงสูงเมื่อเทียบกับคนอายุเยอะๆนะครับแล้วก็พออายุ40ปีขึ้นไปก็แนะนำว่าควรที่จะต้องทำแมมโมแกรมร่วมกับอัลตราซาวด์ค่าใช้จ่ายก็อยู่ระหว่างสัก 2,000 ถึง 4,000 ถ้าโรงพยาบาลเอกชนระดับ A ก็อาจจะ 5-6,000 เลยนะครับก็ปีหนึ่งเสียเงินสักนิดนึงท่านก็จะมีความสุขขึ้นเพราะว่าอะไรทำไมถึงจะต้องทำการตรวจคัดกรองเพราะว่ามะเร็งเต้านมระยะต้นเนี่ยโอกาสหายสูงมากนะครับถ้าท่านเจอมะเร็งเต้านมระยะ0เนี่ยโอกาสหายนะเกิน 95% นะถ้าเป็นระยะ1ก็ประมาณสัก 85-90% ที่ท่านมีโอกาสหายเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจคัดกรองก็จึงเป็นการหามะเร็งเต้านมระยะต้นนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเก็บเอาไว้บางคนนี่หมอเคยเจอคนไข้นะก็คือเป็นผู้หญิงเป็นแม่อายุเยอะละแล้วก็ปรากฏว่ามีก้อนที่เต้านมไม่บอกลูกปิดเงียบสนิทเลยนะครับจนกระทั่งก้อนใหญ่ขึ้นแล้วมันก็แตกทะลุออกมาที่ผิวหนังแล้วก็เลือดออกแล้วค่อยบอกคนในบ้านนะครับหรือคนในบ้านบอกทำไมมันมีกลิ่นผิดปกติมีการติดเชื้อนั่นเองนะครับที่เต้านมก็ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นนะครับแล้วก็สุดท้ายตอนนั้นก็รักษาลำบากละเมื่อเทียบกับท่านเป็นมะเร็งเต้านมระยะต้นนะครับแล้วก็รีบมารักษานะครับเพราะว่าโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยมันสูงมากเอาล่ะขอดื่มน้ำนิดนึงเวลาเราบอกว่าเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ยถ้าเราดูที่เนื้อนมดูในสไลด์นะครับผู้ชมทาง TikTok ไปดูใน YouTube นะครับท่านจะไม่เห็นสไลด์นะหมอบอกก่อนนี่คือเต้านมนะครับในก้อนเต้านมเนี่ยก็จะมีเนื้อนมกับมีท่อน้ำนมมะเร็งที่เจอบ่อยคือมะเร็งของท่อเรียกดักตัลคาซิโนมานะครับถ้าเป็นระยะ0เราเรียกว่าดักตัลคาซิโนมาอินไซตูหรือว่า DCIS นะครับเป็นระยะ0นะครับถ้าเป็นระยะ 1-4 ถ้าเป็นของท่อน้ำนมเราเรียกว่า invasive ductal carcinoma นะครับซึ่งพบบ่อยที่สุดในบรรดามะเร็งของเต้านมนะครับก็คือเป็นมะเร็งของท่อน้ำนมชนิดที่เราเรียกว่า intraductal carcinoma ส่วนอีกประเภทหนึ่งคือมะเร็งของต่อมน้ำนมนั่นเองนะครับถ้าเป็นระยะ0ก็เรียก LCIS ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาก็จัดว่า LCIS เนี่ยไม่ได้เรียกว่าเป็นมะเร็งแล้วนะครับแต่ถ้าเป็น invasive ก็คือกินอวัยวะข้างๆนิดนึงเราก็เรียกว่า invasive lobular carcinoma นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ยังรักษาเหมือนกันกับ invasive ductal carcinoma เอานี้ในประมาณสัก15ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้บอกว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยมันเป็นโรคเดียวละนะครับมันมีองค์ประกอบของการเป็นโรคมะเร็งเต้านมเนี่ยอยู่หลายตัวนะครับวันนี้ขอพูดอันที่ common คือพบบ่อยๆนะครับก็อันนี้นะฮะเขาเรียกว่าluminal A
ถ้าท่านเคยมีประวัติเป็นมะเร็งเต้านมหรือเคยมีญาติเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยจะต้องเริ่มคุ้นเคยกับการแบ่งชนิดของมะเร็งเต้านมเนี่ยตามโมเลกุลาร์ซับไทป์คำว่าโมเลกุลาร์ซับไทป์เนี่ยเราดูอะไรบ้างขอพูดตรงนี้นิดนึงนะครับ1เราดูตัวรับฮอร์โมนเอสโตรเจนนะครับตรงนี้เห็นตรงนี้นะเขาเขียนว่า receptor expression นะครับกลุ่มคนที่เป็น ER คือ estrogen receptor เป็นบวก PR progesterone receptor เป็นบวกทั้ง2อันนี้เป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับกลุ่มนี้เราเรียกว่ากลุ่ม luminal type นะครับซึ่งจะมีการพยากรณ์โรคที่ดีมากแล้วก็คนไข้ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือในโลกนะก็จะเป็น luminal ไม่ type A ก็ type B นะครับ type A กับ type B เนี่ยต่างกันตรงที่จะต้องมีการไปย้อมชิ้นเนื้อพิเศษนะครับเพื่อดูการแบ่งตัวว่าก้อนมะเร็งเนี่ยแบ่งตัวเร็วไหมดัชนีการแบ่งตัวเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียก KI 67ถ้าพูดหรูๆภาษาอังกฤษเรียก KI 67นะครับ KI 67ที่สูงกว่า14หรือ 20% จะจัดเป็น luminal B ซึ่งจะมีการพยากรณ์โรคที่แย่กว่า luminal A นะครับแต่ luminal B เนี่ยเจอน้อยกว่า luminal A นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในโลกเนี้ยเกิน 60% เป็น luminal type ก็คือเป็นมะเร็งชนิดโตช้าแปลว่าโอกาสรักษาหายขาดสูงมากนะครับบางคนเนี่ยพอรู้ว่าเป็นมะเร็งเต้านมละก็ไม่รักษาไปกินยาหม้อไปกินยาสมุนไพรไปกินยาผีบอกหมอยกตัวอย่างเช่นเกสรดอกไม้อย่าให้พูดชื่อภาษาอังกฤษนะสมุนไพรที่เป็นสารสกัดงาดำเป็นต้นนะครับแล้วก็เคลมว่าจะสามารถที่จะรักษาหรือชะลอมะเร็งเต้านมได้โปรดฟังหมอชัดๆนะครับว่าทั้ง2 อย่างช่วยไม่ได้นะครับมะเร็งเนี่ยมันโตช้าท่านอย่าเสียโอกาสนะครับเมื่อเป็น luminal A luminal B เนี่ยตอนที่เป็นก้อนเล็กๆโอกาสหายขาดสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่คุณหมอเขาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเนี่ยเขาจะเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปย้อมสีนะครับย้อม ER PR KI 67นะครับแล้วก็ดูเกรดของมะเร็งนะครับมะเร็งเนี่ยแบ่งเป็น3เกรดนะครับเกรด1คือโตช้าเกรด3คือโตเร็วคือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่เป็น luminal A เนี่ยมักจะเป็น ER PR positive นะครับ KI 67น้อยกว่า14นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่มักจะเป็น low grade คือเป็นเกรด1หรืออย่างมากก็เป็นเกรด2นะครับ luminal B ก็จะอยู่กลางๆคือ ER PR ก็จะน้อยลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ KI 67ก็จะสูงกว่า20นะครับถัดมาก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มที่เป็น HER2 positive HER2 positive เนี่ยจะเป็น ER/PR positive ก็ได้ negative ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น ER/PR negative HER2 positive เราก็เรียกเลยว่ากลุ่มคนนี้คือกลุ่มที่เป็น HER2 positive นะครับซึ่งก็จะมีการพยากรณ์โรคที่แย่กว่า luminal A กับ luminal B แต่ว่าสิ่งที่น่าดีใจก็คือกลุ่มที่เป็น HER2 positive เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการใช้ยานะครับที่จะใช้ในการมุ่งเป้าต่อยีนผิดปกติก็คือยีน HER2 เวลาที่เขาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ HER2 เนี่ยเขาจะไปย้อมพิเศษนะครับและถ้าย้อมแล้วมันก้ำกึ่งนะครับเขาจะมีคะแนนเป็น1บวก2บวก3บวกนะครับถ้า3บวกเนี่ยเราเรียกว่า HER2 over expression แปลว่าท่านเป็นมะเร็ง HER2 นะครับแต่ถ้า1บวกเนี่ยเราเรียกว่าเป็น negative ก็คือถือว่าไม่มี HER2 นะครับแต่ถ้า2บวกเนี่ยเขาจะไปส่งย้อมสีพิเศษเราเรียกว่า DISH DISH นะครับหรือว่า FISH FISH ที่แปลว่าปลาเนี่ยนะครับไปดูว่า DISH กับ FISH เนี่ยออกมาแล้วสรุปว่าคนไข้เนี่ยเป็น HER2 overexpression จริงหรือเปล่าถ้าเป็น HER2 overexpression ก็คือเป็นมะเร็ง HER2 นั่นเองนะครับก็จะมีบทบาทของการใช้ยาต้าน HER2 นะครับเอาละกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่แย่ที่สุดนะครับเราเรียกว่ากลุ่ม triple negative คำว่า triple negative เนี่ยถ้าหมอแปลภาษาไทยเราแปลว่าไตรลบนะไตรก็คือ3ลบก็คือลบละคืออะไรลบกันก็คือ ER เป็นลบ PR เป็นลบและ HER2 เป็นลบต้องมีทั้ง3ตัวที่เป็นลบเหมือนกันเราถึงเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็น ER เรียกว่าเป็น triple negative นะครับซึ่งการพยากรณ์โรคก็จะไม่ดีนะครับก็คือมะเร็งมันจะโตเร็วชอบแพร่กระจายนะครับแล้วก็ชอบไปสมองด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไปตรวจเกรดก็คือเอานิวเคลียสของเซลล์เนี่ยไปตรวจก็จะมักจะเป็นเกรด3นะครับแล้วก็กลุ่มนี้ปัจจุบันเนี่ยใช้ยามุ่งเป้าไม่ได้เพราะ HER2 มันเป็นลบไงใช้ยาต้านฮอร์โมนไม่ได้เพราะ ER/PR เป็นลบงั้นตอนนี้ยารักษาหลักก็คือยาเคมีบำบัดนะครับคำถามว่าเฮ้ยแล้วมันมียาอื่นไหมสำหรับ Triple Negative อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า
triple negative เนี่ยปัจจุบันมียาอะไรที่ดีๆที่จะสามารถรักษา triple negative ได้แล้วบ้างนะครับเอาล่ะตอนนี้มีคนใน YouTube อยู่55นะอยู่ใน Facebook อยู่44นะแล้วก็อยู่ใน TikTok อยู่100 กว่าคน TikTok สวัสดีนะครับท่านจะไม่เห็นสไลด์นะครับถ้าอยากเห็นสไลด์ไปดูที่ YouTube หรือ Facebook ของหมอนะครับชื่อรักษามะเร็งกับศาสตราจารย์นายแพทย์ชวลิตนะครับเอาล่ะพอเราพูดถึงเรื่อง subtype เป็น luminal A luminal B HER2 แล้วก็ triple negative นะครับดีสุดคือด้านขวาแย่สุดคือด้านซ้ายนะครับเอาล่ะอันนี้ก็คือเป็นสรุปตารางนะครับก็เห็นว่ากลุ่ม luminal type เนี่ยอยู่ประมาณสัก 50-60% นะครับ HER2 อีกสัก 20% triple neg อยู่ประมาณสัก 15%เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยที่ท่านได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมมันไม่ได้จบกันด้วยคำว่ามะเร็งเต้านมแล้วปัจจุบันเนี่ยนอกจากหมอจัดระยะของโรคมะเร็งแล้วเนี่ยจะต้องดูว่าโมเลกุลาร์ซับไทป์คืออะไรเพราะว่าแต่ละการรักษาไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมลูมินัล A เนี่ยใช้ยาต้านฮอร์โมนลูมินัล B อาจจะต้องมีเคมีเทอราปีมาด้วยนะครับก็คือยาเคมีบำบัดส่วนกลุ่มที่เป็น HER2 ก็จะเป็นเรื่องของการให้ยาเคมีบวกกับยาต้าน HER2 แล้วก็บางคนเนี่ยที่เป็น HER2 แต่ว่า ERPR เป็นบวกด้วยก็จะมีการให้ยาต้านฮอร์โมนด้วยนะครับซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้รับยาเยอะสุดเอาว่างั้นเถอะนะครับส่วนกลุ่มที่เป็น HER2 enrich ก็คือ ERPR negative แต่ HER2 เป็น3บวกนะครับเรากลุ่มนี้การพยากรณ์โรคก็ไม่สู้จะดีแต่ว่าน่าดีใจที่ยังมียานะครับคือยาต้าน HER2 นะครับแล้วก็อีกกลุ่มคือ triple negative อันนี้น่าเศร้ามากก็คือตอนนี้ไม่มียาต้าน HER2 ใช้ไม่ได้นะครับต้านฮอร์โมนใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่ยาเคมีบำบัดและยาภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งเดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังเอาละอย่างที่บอกในหัวข้อตอนต้นนะครับว่าวันนี้จะพูดเรื่องการฉายรังสีหมอจะไล่ทีระยะเลยนะครับตั้งแต่ระยะ0นะครับไปจนถึงระยะ4แล้วก็ระยะที่มีการกำเริบถ้าท่านมีญาติที่เป็นมะเร็งก็ตั้งใจฟังดีๆนะครับระยะ0ถึงระยะ3เนี่ยเราเรียกว่าระยะต้นนะครับถึงระยะกลางนะครับการฉายรังสีเนี่ยจะมีบทบาทเป็นการรักษาเสริมหลังผ่าตัดเอาเต้านมออกคือตัดเต้านมทิ้งนะครับหรือคนไข้ที่ผ่าตัดสงวนเต้านมก็จะต้องมีการฉายรังสีเสริมนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นระยะ3นี่แหละแต่ก้อนมันใหญ่นะครับแล้วหมอผ่าตัดบอกว่าตัดไม่ได้ก็จะมีการใช้การฉายรังสีเนี่ยเป็นการรักษาหลักนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นมะเร็งกำเริบเฉพาะที่เช่นตัดนมไปแล้วนะครับหรือมีเก็บการรักษาแบบเก็บนมแล้วก็วันร้ายคืนร้าย2ปี3ปี5ปีผ่านไปปรากฏว่ามีก้อนกลับมาเป็นซ้ำที่เดิมนะที่เต้านมที่เดิมอย่างเงี้ยเราเรียกว่าการกำเริบเฉพาะที่หรือมีการเป็นซ้ำที่จักระแลนะครับหรือที่คอนะตรงเนี้ยต่อมน้ำเหลืองที่คอเหนือไหปลาร้าเนี่ยเราก็ยังเรียกว่าเป็นการกำเริบเฉพาะที่นะครับภาษาอังกฤษเราเรียก local regional recurrent นะครับ local ก็คือ local นะ regional ก็คือใกล้ๆกันนะขอบเขตใกล้ๆกันสำหรับการฉายรังสีนอกเต้านมจะใช้ในกรณีที่เป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายขอพูดตรงนี้ไว้เบื้องต้นนะครับว่ามะเร็งแพร่กระจายเนี่ยแบ่งเป็น2แบบที่1เราเรียกว่าการแพร่กระจายในวงจำกัดนะก็คือตรวจทั้งตัวแล้วส่วนใหญ่ก้อนไม่เกิน5ก้อนอวัยวะที่ไปไม่เกิน3อวัยวะนะครับเราเรียกว่าการแพร่กระจายในวงจำกัดเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าไม่ดีนะครับก็คือระยะ4ละบางคนใช้คำว่าระยะสุดท้ายซะด้วยซ้ำนะครับหมอขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่ามะเร็งระยะแพร่กระจายไม่ใช่ระยะสุดท้ายนะครับถ้าท่านเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายส่วนใหญ่ติดเตียงนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้อย่างนั้นน่ะเรียกมะเร็งระยะสุดท้ายบางทีคุณหมอเนี่ยหรือว่าคุณพยาบาลใช้คำว่ามะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยพร่ำเพรื่อเกินไปปัจจุบันเนี่ยคำว่ามะเร็งระยะสุดท้ายคือติดเตียงนะครับช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับแต่ถ้าท่านยังไม่ได้ติดเตียงท่านยังช่วยเหลือตัวเองได้ทำงานได้เดินไปไหนมาไหนได้อาบน้ำเองได้อย่างเงี้ยเราเรียกว่ามะเร็งระยะแพร่กระจายแล้วถ้าเป็นระยะแพร่กระจายในวงจำกัดเป็นไงฮะมีโอกาสรักษาหายขาดนะครับในมือของคุณหมอมะเร็งนะถัดมาเราเรียกว่ามะเร็งแพร่กระจายในวงกว้างนะครับมะเร็งแพร่กระจายในวงกว้างเนี่ยเราจะฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการ
ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งแพร่กระจายสมองก็ฉายสมองมะเร็งแพร่กระจายกระดูกแล้วปวดแล้วก็ฉายรังสีที่กระดูกเพื่อลดความเจ็บปวดเป็นต้นนะครับอย่างเงี้ยก็คือบทบาทของการฉายรังสีหมอเคยพูดเรื่องมะเร็งแพร่กระจายในวงจำกัดคลิปหน้าตาอย่างนี้นะครับอยู่ใน YouTube นะครับบางคลิปจะต้องเป็นสมาชิกก่อนถึงจะดูได้นะครับบางคลิปไม่ต้องเป็นสมาชิกก็ดูได้นะครับถ้าเป็นสมาชิกท่านก็กดจอยนะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับก็เสียเงินนะครับเรียนให้ทราบไว้ล่วงหน้านะครับอันเนี้ยหมอได้พูดเรื่องมะเร็งแพร่กระจายในวงจำกัดเนาะส่วนทางด้านขวาเนี่ยมีอยู่2คลิปมีตอนที่1กับตอนที่2นะครับท่านค้นคำว่ามะเร็งแพร่กระจายเตรียมตัวตายหรือได้ไปต่อแล้วเข้าไปดูครับเมื่อท่านเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายในวงกว้างนะครับว่ามันมีการรักษาอะไรดีๆบ้างสำหรับปัจจุบันนะซึ่งมันก็มีความพัฒนาไปเยอะมากแล้วแหละนะครับเอาละคีย์เวิร์ดของวันนี้เนี่ยอยากจะเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อมูลงานวิจัยนะครับพบว่าการฉายรังสีเนี่ยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตแล้วก็ลดการกำเริบของผู้ป่วยตัดเต้านะครับที่พบการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองนะครับดูกราฟนะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังภาษาอังกฤษกราฟทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ยเราเรียกว่ากราฟแสดงอัตราการกำเริบที่เต้านมหรือต่อมน้ำเหลืองข้างเคียงที่10 ปีเนี่ยผู้ป่วยที่ได้รับการตัดเต้านมแล้วฉายรังสีจะมีโอกาสกำเริบ 8% ที่เต้านมหรือไม่ใช่ที่ผนังหน้าอกนะครับหรือที่ต่อมน้ำเหลืองที่คอหรือรักแร้แต่ถ้าไม่ฉายกำเริบ 26% แปลว่าอะไรแปลว่าฉายรังสีเนี่ยลดจาก26เหลือ8นะคุ้มค่าไหมก็ต้องบอกว่าคุ้มแหละนะครับอันถัดมาก็คือนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถที่จะช่วยลดการแพร่กระจายไปที่อื่นด้วยนะครับอย่างเงี้ยตรงนี้นะครับ any first recurrence นะครับถ้าไม่ฉายเนี่ยโอกาสแพร่กระจายไปที่อื่นก็มีนะ60 กว่า%ถ้าไม่ฉาย 52%นะที่10 ปีนะครับคุณจะเห็นว่านี่คือที่10 ปีสำหรับกลุ่มที่ได้การตัดเต้านมแล้วก็มีการแพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองเพราะว่าการแพร่กระจายที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยจัดว่าเป็นมะเร็งระยะที่ไม่ใช่ระยะที่1นะครับส่วนทางด้านขวาสุดเนี่ยแสดงการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมถ้าไม่ฉายรังสีนะที่20 ปีเลยนะเอาดูที่ N ตรงเนี้ย20 ปีถ้าไม่ฉายรังสีจะเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมเนี่ย 66% ถ้าฉายเนี่ยเหลือ 58% นะครับที่10 ปีแต่ถ้าดูที่5 ปีเนี่ยจะเป็น 37% กับ 33% เพราะอะไรครับเพราะว่าคนไข้ที่มีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองจะมีการพยากรณ์โรคแย่กว่าคนที่ไม่ได้มีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองนั่นเป็นสาเหตุไงที่ตอนแรกหมอบอกว่าทุกคนควรที่จะทำการตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมนะครับสไลด์ถัดไปเนี่ยเราก็แยกจำนวนต่อมน้ำเหลืองท่านดูตรงตัวเลขตรงนี้นะครับนี่คือเมื่อตัดก้อนที่ต่อมน้ำเหลืองไปเนี่ยมีมะเร็งแพร่กระจาย 1-3 ต่อมคล้ายๆกับตะกี้นะแต่ตะกี้เนี่ยมันรวมหมดแต่เนี่ยแยกให้ดูว่ากลุ่มที่มีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองน้อยๆก็ยังพบว่าการฉายรังสีเนี่ยสามารถลดการกำเริบเฉพาะที่ได้ลดการแพร่กระจายไปที่อื่นและการกำเริบเฉพาะที่ได้จาก45เหลือ 34% แล้วก็ยังลดการเสียชีวิตจากการเป็นมะเร็งเต้านมจาก50เหลือ 42% นะครับที่20 ปีนะครับในขณะที่กลุ่มที่มีก้อนที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยตั้งแต่4ต่อมขึ้นไปก็จะเป็นมะเร็งระยะที่สูงขึ้นนะครับการฉายรังสีก็จะช่วยลดการกำเริบที่เต้านมและรักแร้จาก32เหลือแค่ 13%ลดการกำเริบที่ไหนก็ได้จาก 75% เหลือ 66% นะครับแล้วก็ลดการเสียชีวิตจากมะเร็งเต้านมจาก 80% เหลือ 70.7% ที่20 ปีนะครับมันก็จะเป็นตัวที่บอกแหละว่าเนี่ยทำไมถึงต้องฉายแสงแล้วก็หมอจะเรียนให้ทราบว่าไม่ต้องกลัวฉายแสงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เครื่องฉายรังสีกับ20 ปีที่แล้วมันคนละเครื่องคนละเทคโนโลยีกันละนะครับเอาละนี่เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยนะรายงานปี2023นะครับผู้ป่วย 10,000 กว่ารายนะครับพบว่ามีประโยชน์ยิ่งขึ้นอีกนะครับเมื่อฉายรังสีที่ต่อมน้ำเหลืองข้างเคียงร่วมด้วยก็คือปกติเนี่ยเราฉายเต้านมนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเราจะฉายต่อมน้ำเหลืองที่จักระแล้ที่คอนะครับแล้วก็ที่ต่อมน้ำเหลืองข้างอกร่วมด้วยพบว่าจะช่วยลดนะครับการเกิด any recurrence ก็คือกำเริบที่ใดก็ได้จาก31เหลือ 28% ที่15 ปีนะครับแล้วก็ลดการเสียชีวิตของมะเร็งเต้านมจาก 25% เหลือ 22% ก็คือช่วยประมาณสัก 3% เพิ่มเติมไปจาก
การที่ไม่ฉายต่อมน้ำเหลืองนะครับก็คือฉายแต่ผนังหน้าอกกับฉายแต่เต้านมอย่างเดียวนะครับเอาละคราวนี้เราจะมาไล่กันทีระยะของมะเร็งเต้านมนะครับเริ่มจากระยะศูนย์ก่อนระยะศูนย์เราเรียกว่าระยะก่อนเป็นมะเร็งนะครับเรียกว่า DCIS ก็ได้นะครับหมอเคยพูดเรื่องมะเร็งเต้านมระยะศูนย์โชคดีหรือโชคร้ายพูดละเอียดกว่าที่พูดให้ฟังวันนี้นะครับสามารถไปดูได้ใน YouTube แบ่งง่ายๆคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะศูนย์เนี่ยท่านมีทางเลือก2ทางทางที่1ตัดเต้านมนะครับไม่ต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองที่จักระแลนะครับไม่ต้องฉายรังสีตัดเต้านมเลยจบเลยนะครับแต่ท่านสูญเสียเต้านมนะทางเลือกที่2ของมะเร็งระยะศูนย์ก็คือตัดก้อนอย่างเดียวก็คือรักษาแบบเก็บเต้านมแล้วก็เอาก้อนนั้นไปเช็คดูว่ามันมีตัวรับฮอร์โมนเป็นบวกไหมถ้ามีตัวรับฮอร์โมนเป็นบวกจะต้องทานยาต้านฮอร์โมน5 ปีนะครับร่วมกับฉายรังสีนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เก็บเต้านมในมะเร็งระยะศูนย์จะต้องฉายรังสีนะครับแล้วถ้า ERPR เป็นบวกต้องกินยาต้านฮอร์โมนเพศหญิงนะครับจบเลยสั้นๆสำหรับมะเร็งเต้านมเพราะฉะนั้นท่านก็เลือกเอาเองนะครับว่าอยากจะเก็บหรืออยากจะตัดนะครับถ้าท่านคิดว่ายังต้องการสรีระที่สวยงามดังเดิมนะครับก็เลือกเก็บเต้านมนะครับก็ฉายรังสีกินยาต้านฮอร์โมนต่อเอาละมาดูเคอร์ฟดีกว่านะครับอันเนี้ยเป็นการเปรียบเทียบว่าถ้าคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมนะแล้วก็ตัดเฉพาะก้อนเก็บเต้านมเอาไว้ถ้าไม่ฉายรังสีเนี่ยคือเส้นสีฟ้าถ้าฉายรังสีคือเส้นสีแดงกราฟทางด้านซ้ายเนี่ยดูว่ามันมีการกำเริบของมะเร็งที่ข้างเดียวกันไหมก็พบว่าถ้าไม่ฉายรังสีเลยที่15 ปีนะคนนั้นน่ะที่เก็บเต้านมในระยะศูนย์เนี่ยจะมีโอกาสกำเริบเนี่ย15%แต่ถ้าฉายรังสีจะลดเหลือ 7% ก็คือลดไปครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะมันไม่ใช่ว่าแบบลดลงมาศูนย์นะมันก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นก้อนที่เต้านมซ้ำไม่ว่าจะเป็นระยะ0 1 2 3 4นะครับแต่ว่าทางด้านขวาเนี่ยเป็นกราฟในคนไข้กลุ่มที่เวลาที่กลับเป็นซ้ำละเป็นมะเร็งระยะที่1 2 3 4อันนี้ข้างซ้ายเนี่ยคือรวมด้วยข้างขวาคือเฉพาะมะเร็งที่เป็น invasive นะก็คือระยะ1 2 3 4พบว่าถ้าท่านเก็บเต้านมแต่ไม่ฉายรังสีเนี่ยโอกาสจะเป็นมะเร็งระยะ1 2 3 4เนี่ยอยู่ที่ 9.5% แต่ถ้าฉายรังสีได้ก็จะลดลงเหลือ 5.4% ที่15 ปีนะที่15 ปีนะครับคราวนี้ตรงนี้ก็ไม่ต้องตกอกตกใจก็พอเป็นซ้ำเราก็ตัดเต้านมแค่นั้นเองนะครับนี่ก็คือกราฟนี้ก็จะบอกว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เป็นระยะศูนย์ตัดเฉพาะก้อนควรนะครับที่จะต้องฉายรังสีที่เต้านมเพื่อลดการกำเริบที่เต้านมนะครับก็จะสามารถลดการกำเริบตั้งแต่ระยะ0ระยะ1ระยะ2ระยะ3ระยะ4ด้วยถัดมาเป็นมะเร็งระยะที่1มะเร็งระยะที่1เนี่ยมี 1A กับ 1B ดูตรงนี้เนาะ 1A ก็คือ T1N0 คือก้อนน้อยกว่า2 เซนไม่แพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองเลยนะครับ 1B ก็คือมีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองแต่ว่าเมื่อหมอที่เขาอ่านผลเนี่ยเขาอ่านผลที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยพบว่าขนาดของมะเร็งที่อยู่ที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเล็กกว่า2 มิลลิเมตรนะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็น N1MI นะครับทั้ง2อันเนี้ยเป็นกลุ่มที่มีการพยากรณ์โรคที่ดีนะครับยิ่งถ้าท่านเป็นมะเร็งระยะที่1แล้วเป็น Luminal A หรือเป็น Luminal B ด้วยยิ่งมีโอกาสหายขาดสูงมากนะครับท่านมีทางเลือก2ทาง1ตัดนมครับถ้าเป็นมะเร็งระยะที่1ตัดนมไม่ต้องฉายรังสีแต่ว่าอาจจะต้องมีการรับยาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายซึ่งหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาจะเป็นคนดูแลเรื่องนี้นะครับตรงนี้นะถัดมาคือเลือกเก็บนมคือตัดเฉพาะก้อนและต่อมน้ำเหลืองออกจะต้องฉายรังสีที่เต้านมนะครับโดยที่ไม่ได้ฉายต่อมน้ำเหลืองนะเพราะว่าระยะที่1ต่อมน้ำเหลืองมันน้อยไงหรือไม่มีนะก็คือตรงเนี้ยที่มุมซ้ายนะแล้วก็รับยาป้องกันมะเร็งแพร่กระจายจะเป็นยาเคมีบำบัดจะเป็นยาต้านฮอร์โมนหรือจะเป็นยาต้านHER2ก็ให้คุณหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาเป็นผู้พิจารณานะครับแล้วมันมีระยะ1ที่มันเก็บนมแต่ไม่ต้องฉายรังสีไหมมีนะครับจะต้องมีครบทุกข้อนะ1ก็คือคนนั้นต้องอายุเยอะคือเป็นสวอายุ70ขึ้นไปตรวจต่อมน้ำเหลืองต้องไม่เป็น N1MI นะก็คือไม่มีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองเลยตรวจตัวรับฮอร์โมนต้องเป็นบวกตรวจHER2ต้องเป็นลบนะครับแล้วจะต้องกินยา
ต้านฮอร์โมนอย่างน้อย5ปีและจะต้องมีการตรวจติดตามแมมโมแกรมไม่ใช่แบบเก็บนมแล้วก็กินยาแล้วก็หายหัวไปเลยพูดไม่พอหายไปเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับจะต้องมีครบทั้ง5ข้อหมอถึงจะยอมที่จะไม่ฉายรังสีให้นะครับนะอันนี้นะก็คือคนที่ไม่อยากแบบกลัวรังสีหรืออะไรก็คือ1ต้องอายุเยอะเป็น N0 นะครับฮอร์โมนเป็นบวก HER2 เป็นลบได้รับยาและต้องมาติดตามกับหมอทุกปีมาระยะที่2บ้างระยะที่2เนี่ยก็คือมี 2A กับ 2B นะครับ 2A ก็คือเป็น N1 ก็คือมีจำนวนต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจายที่จักระแลเนี่ย1 ถึง 3ต่อมนะครับส่วน T3N0 ก็คือก้อนขนาดมากกว่า5เซนแต่ไม่มีการแพร่กระจายที่ต่อมน้ำเหลืองเลยกลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นมะเร็งระยะที่2ท่านมีทางเลือก2ทางที่1ก็คือตัดนมครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ตัดนมเป็นมะเร็งระยะที่2ก็จะต้องมีการฉายรังสีเมื่อมีข้อใดข้อ1ดังต่อไปนี้ข้อ1ก้อนเกินกว่า5เซนก็คือเป็น T3 นะครับหรือมีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองก็คือเป็น N1 N2 N3 N1 N2 N3 คือระยะนะครับระยะตรงเนี้ยที่อยู่ใน AJCC staging นะหรือขอบเขตการผ่าตัดที่หมอเขาตัดออกมาเนี่ยมันชิดเกินไปคือน้อยกว่า1มิลลิเมตรถ้ามีข้อใดข้อ1ใน3ข้อนี้หมอรังสีรักษาจะฉายรังสีให้ที่ผนังหน้าอกนะครับนี่คือระยะที่2นะแต่ถ้าท่านเลือกที่จะเก็บนมท่านจะต้องฉายรังสีแน่ๆนะจะไม่เหมือนกับระยะที่1คือมีข้อยกเว้นแต่อันเนี้ยต้องฉายรังสีที่เต้านมบวกลบต้องฉายรังสีที่ต่อมน้ำเหลืองด้วยนะครับจะฉายตรงนี้ด้วยหรือเปล่าก็หมอรังสีรักษาเป็นคนพิจารณาแล้วทั้ง2กรณีไม่ว่าจะตัดนมหรือเก็บนมจะต้องมีการรับยาป้องกันมะเร็งแพร่กระจายจะเป็นยาเคมียาต้านHER2หรือเป็นยาภูมิบำบัดหรือเป็นยาต้านฮอร์โมนก็แล้วแต่หมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยถึงแม้ท่านจะเป็นมะเร็งระยะที่2นะครับหรือว่าก้าวขึ้นสู่มะเร็งระยะที่3ก็คือตรงนี้นะมี 3A 3B 3C นะครับ 3A ก็คือกลุ่มที่เป็น N1 หรือเป็น N2 ก็คือตัดต่อมน้ำเหลืองที่จักระแลออกมาเนี่ยพบว่ามีต่อมน้ำเหลืองเนี่ย4 ถึง 9ต่อมนะครับถ้าเป็น N3 ตรงเนี้ยซึ่งเป็นเศษ 3C นะก็คือมีตั้งแต่10ต่อมขึ้นไปที่จักระแลนะครับหรือมีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองที่ข้างๆกระดูกหน้าอกเราเรียกว่า internal mammary lymph node นะครับกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่ระยะสูงคือระยะ3นะครับบางกรณีนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เราก็พยายามที่จะให้ยานำก่อนที่จะไปรักษาด้วยการผ่าตัดคือมะเร็งเต้านมมันไม่ใช่ว่าตัดนมให้ยาฉายแสงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความก้าวหน้าของยาดีๆเยอะมากเลยนะครับแล้วพบว่าคนไข้กลุ่มที่เป็นระยะ2ระยะ3เนี่ยการให้ยาเคมีบำบัดนำไปก่อนจะสามารถที่จะทำให้เรารู้ได้ว่ามะเร็งนั้นมีการตอบสนองต่อยาเคมีด้วยหรือเปล่าเมื่อก่อนเนี่ยเราตัดนมไปเราให้ไปเราก็ไม่รู้ถูกไหมว่ายามันได้ผลไม่ได้ผลแต่ว่าถ้ามันยังมีก้อนอยู่เนี่ยมันจะเป็นดัชนีชี้ให้ทราบว่ามะเร็งเนี่ยยังตอบสนองดีไหมนะครับนี่คือประโยชน์นะครับของการให้ยานำนะครับอันที่2ก็คือกลุ่มที่เป็น triple negative หรือกลุ่มที่เป็น HER2 positive เนี่ยถ้าได้ยาดีๆฟังนะได้ยาดีๆยาดีๆแปลว่ายาที่มีประสิทธิภาพในการรักษามะเร็ง triple neg หรือเป็น HER2 positive จะสามารถที่จะทำให้ก้อนนี้ยุบหายไปหมดนะครับก่อนที่จะผ่าตัดแต่ไม่ได้แปลว่ายุบหายไปหมดแล้วจะไม่ต้องผ่านะไม่ใช่นะคนที่ผ่ามาแล้วปรากฏว่าโอ้โหไม่เหลือมะเร็งเลยเนี่ยกลุ่มคนให้กลุ่มนี้จะมีโอกาสรอดชีวิตสูงมากๆเลยนะครับถึงแม้จะเป็น triple neg หรือเป็น HER2 positive นะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยกลุ่มที่เป็น triple neg หรือ HER2 positive เนี่ยแม้ว่าจะเป็นระยะ2หรือระยะ3เนี่ยคุณหมอเขาโยกยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยาเคมียาต้าน HER2 หรือว่ายาภูมิบำบัดเนี่ยขึ้นมาให้ก่อนที่จะทำการผ่าตัดนะครับดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เป็นความก้าวหน้านะครับที่หมออยากจะพูดให้ฟังในวันนี้สำหรับระยะ2ระยะ3นะครับท่านอย่าคิดว่าต้องตัดนมก่อนสมัยนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยในคนไข้ที่ก้อนใหญ่นะครับเช่นเป็น T3 เนี่ยคือก้อนขนาดเกิน5เซนแต่เต้านมท่านเล็กไงแล้วท่านอยากจะเก็บนมอย่างเงี้ยก็มีการให้ยานำเพื่อทำให้ก้อนมันยุบลง
เก็บนมมันจะได้ผ่าได้สวยงามมากขึ้นนะครับนี่ก็คือประโยชน์ของการให้ยานำแต่ไม่ว่าจะเป็นระยะ2ระยะ3 end up สุดท้ายจะต้องตามด้วยการฉายรังสีครับที่เต้านมเราเรียกการฉายรังสีเสริมนะครับแล้วก็กลุ่มที่พอให้ยาไปแล้วกลุ่มที่เป็น triple neg กับ HER2 positive เนี่ยปรากฏว่าพอไปตัดก้อนออกตัดรักแร้จักรแร้ที่เป็นต่อมน้ำเหลืองเนี่ยแล้วพบว่าเป็นมะเร็งเนี่ยยังเหลืออยู่นะครับอาจจะมีบทบาทของการให้ยาเสริมเช่นการให้ยาต้าน HER2 เสริมนะครับใช้ในกรณีที่ยังเหลือก้อนมะเร็งหรือบางคนเนี่ยให้ยาแล้วก้อนเหลืออยู่อาจจำเป็นที่จะต้องกินยาเคมีบำบัดตามอีก1 ปีนะครับเพื่อช่วยป้องกันการแพร่กระจายซึ่งตรงนี้คุณหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาเนี่ยเป็นคนดูแลเรื่องนี้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่สำคัญที่อยากจะเรียนให้ทราบแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านเป็นระยะ3นะครับก็คือก้อนมันใหญ่นะแล้วก็ผ่ายากนะครับหรือว่าต่อมน้ำเหลืองมันโตมากๆนะครับหรือว่าติดกับจักรแล้นะติดกับจักรแล้ทำให้ผ่าลำบากนะครับคุณหมอเขาก็จะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจก่อนว่าคุณเป็น triple neg ไหมหรือเป็น HER2 positive ไหมหรือเป็น luminal นะครับเขาจะได้ให้ยาให้มันถูกโรคไงเราให้ยาไปก้อนก็จะยุบลงพอก้อนยุบลงแล้วค่อยไปผ่าทีหลังแต่จะมีคนไข้บางส่วนครับที่ก้อนมันไม่ยุบครับมันก็ยังใหญ่อยู่สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกนะคุณต้องตัดเต้านมนะแล้วก็มีทางเลือกว่าอาจจะให้หมอศัลยกรรมตกแต่งเนี่ยมาเสริมเต้านมเลยคือพอตัดเต้านมเสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็เสริมทันทีในขณะเดียวกันคุณก็ยังมีนมอยู่แต่จะไม่มีหัวนมนะถ้าอยากได้หัวนมต้องบอกคุณหมอพลาสติกด้วยว่าดิฉันอยากได้หัวนมด้วยเดี๋ยวเขาทำหัวนมให้เข้าใจไหมฮะนี่ก็คือกรณีที่ก้อนมันใหญ่จริงๆแล้วก็ตัดเก็บเต้านมไม่ได้ก็ต้องตัดเต้านมแล้วก็ไปเสริมเอาทีหลังท่านก็คุยกันครับว่าเรายังอยากจะได้เต้านมอยู่นะบางคนเต้านมใหญ่มากคุณตัดไปข้างนึงเดินแล้วมันไม่สมดุลเข้าใจไหมฮะคนไข้จะรู้สึกไม่สบายใจมันไม่สมดุลเดินแล้วมันหนักข้างนึงมันเบาผิดปกติอย่างเงี้ยก็คุยกับคุณหมอผ่าตัดเขาสามารถที่จะทำศัลยกรรมตกแต่งได้เนาะเวลาที่เป็นอย่างนี้นะครับเอาละมาดูเรื่องยานำนิดนึงนะในคนไข้กลุ่มที่เป็น HER2 negative หรือเป็น triple negative เนี่ยปัจจุบันยานำก็คือยาสูตรที่เราเรียก AC ก็คือน้ำแดงนะแล้วก็ตามด้วยน้ำขาวนะครับจะให้กี่เดือนก็ไปคุยกับหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยานะครับแต่ว่ามันก็ยังมียากลุ่มอื่นนะครับเราเรียกกลุ่มเนี้ยชื่อว่าโอลาพาลิปก็คือถ้าเราเอาเซลล์เนี่ยไปตรวจแล้วพบว่ามันมียีนผิดปกติที่เรียกว่า BRCA1 หรือ BRCA2 เนี่ยสามารถที่ให้ยาโอลาพาลิปได้เบิกไม่ได้นะบอกก่อนนะครับถ้ากลุ่มที่เป็น triple negative เนี่ยเขาก็ให้ยาชื่อคาร์โบพาตินแพคลิแท็กเซลแล้วก็บวกด้วยยาภูมิคุ้มกันบำบัดชื่อเพมโมลิซูแมปเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องยาตัวนี้ในสไลด์ถัดๆไปนะครับขอเรียนให้ทราบว่ายาสูตรเนี่ยเบิกไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือเปล่าหรือเป็นบัตรทองก็ต้องเตรียมเงินยาแพงนะครับนี่ก็คือยาที่ดีที่สุดในปัจจุบันสำหรับคนไข้กลุ่มที่เรียกว่า triple negative breast cancer นะครับมีงานวิจัยชื่อ Keynote 522นะครับเทียบระหว่างการให้ยาเคมีอย่างเดียวนะครับคือกลุ่มข้างล่างกับอีกอันนึงก็คือให้ยาเคมีด้วยนะครับแล้วก็ให้ยาภูมิบำบัดด้วยนำไปก่อนนะ neoadjuvant แปลว่าให้ยานำนำไปแล้วไปผ่าตัดนะครับพอผ่าตัดเสร็จปุ๊บกลุ่มแรกเนี่ยก็ให้ยาภูมิบำบัดต่ออีก27 สัปดาห์กลุ่มนี้ก็ได้ยาหลอกนะครับปรากฏว่ายังไงรู้ไหมครับปรากฏว่ากลุ่มที่ได้ยาเคมีบำบัดบวกกับยาเพมโมลิซูแมปหรือว่าภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยพอไปตัดก้อนที่เต้านมกับไปตัดต่อมน้ำเหลืองเนี่ยพบว่าตัดออกมาแล้วเนี่ยไม่เจอมะเร็งเลยเนี่ย 64% เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ให้ยาเคมีอย่างเดียวนะครับ 51% ยุบหมดเลยแปลว่าอะไรเฮ้ยมันไม่ได้แย่นะคนไข้1,000 กว่าคนเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดถ้าให้ยาที่มันมีคุณภาพที่ดีพอเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ก้อนมะเร็งยุบหมดตั้ง 51% นะครับเมื่อเทียบกับถ้าเงินเหลือใช้อย่างนี้ดีกว่าหรือว่าสามารถเบิกได้เบิกประกันได้นะครับมีเงินเก็บเยอะนะครับคุณจะได้เพิ่มขึ้นมาจาก51เป็น 65% นะเพิ่มขึ้นมา 14% แล้วเมื่อติดตามไปที่36 เดือนเนี่ยพบว่าจะมีมะเร็งกำเริบเนี่ยน้อยกว่าอันนี้คือ event free คือไม่กำเริบนะ 84% กลุ่มนี้ไม่กำเริบ 77%
นะครับแปลว่ากลุ่มนี้ดีกว่านะคือไม่กำเริบตั้งเกือบ100เข้าใจไหมฮะเมื่อเดือนที่แล้วนี่ก่อนหมอชาวลิตจะมาพูดเนี่ยอัปเดตนะเซปเทมเบอร์ปี2024เนี่ยคีโนตอันเนี้ยนะครับเขาติดตามผู้ป่วยไป75เดือนนะก็เกิน5ปีแล้วนะพบว่ากลุ่มที่ได้ยาเคมีบวกเพมโมลิซูแมบเนี่ยจะมีอัตราการรอดชีวิตเนี่ยที่5ปีเนี่ยอยู่ที่ 86%เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาเคมีอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้เพมโมลิซูแมบเนี่ยอยู่ที่ 81.7% นะครับแปลว่าอะไรฮะแปลว่าการให้ยาภูมิบำบัดนำก่อนที่จะผ่าตัดนะครับร่วมกับการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีชีวิตรอดเพิ่มขึ้นประมาณ 6% นะครับเนี่ยตรงเนี้ยเราเรียก overall survival นะครับในขณะที่ถ้าเราดูกลุ่มที่เป็นมีการกำเริบไม่ว่าที่ใดที่หนึ่งเช่นกลุ่มเนี้ยยาเคมีเนาะจะมีการกำเริบเฉพาะที่ 4% กลุ่มที่ไม่ได้เพมโบเนี่ยได้ 5% distant recurrent ก็คือมีการแพร่กระจายถ้าได้ยาภูมิบำบัดจะมีการแพร่กระจาย 9.8% นะครับแต่ถ้าไม่ได้ยาภูมิบำบัดคือได้แต่ยาเคมีอย่างเดียวเนี่ยจะ 14% คือต่างกันประมาณ 5% นะครับอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าง่ายๆก็คือว่าเป็น triple negative ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นระยะ2ระยะ3ขึ้นไปส่วนใหญ่คุณหมอเขาจะให้ยานำไปก่อนยาที่ดีที่สุดก็คือยาเคมีบวกกับยาภูมิคุ้มกันบำบัดเพมโบลิซูแมบมียาตัวเดียวเท่านั้นครับที่ได้รับการ approve โดย อย.ของอเมริกาแล้วนะครับว่าจะใช้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็น triple negative breast cancer เบิกไม่ได้นะบอกก่อนยานำถัดมาคือการให้ยาต้านเฮอร์ทูยาต้านเฮอร์ทูที่มีมานานแล้วเนี่ยชื่อว่า trastuzumab นะครับชื่อเดิมคือ Herceptin นะครับแล้วก็มียาที่เป็น biosimilar ชื่อ Herzuma นะครับให้ร่วมกับยาเคมีก็ยังเป็น prefer regimen กลุ่มเนี้ยเบิกได้นะครับเบิกได้แต่ว่ามันมียาที่มันดีกว่าไอยาตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยก็คือยาสูตรที่มียาต้านเฮอร์ทู2ตัวคือมี trastuzumab บวกกับ Hertuzumab ชื่อ TCHP regimen นะครับกลุ่มเนี้ยจะได้ผลการตอบสนองที่ดีกว่า2อันแรกนะครับแต่ว่ามันเบิกไม่ได้ไง Pertuzumab ก็แพงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นข้าราชการเนี่ยตรงเนี้ยเบิกได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น30 บาทเนี่ยไม่แน่ใจละต้องไปถามคุณหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาว่าเบิกได้ไหมถ้าเป็นการให้ยานำนะไม่ใช่เป็นการให้ยาเสริมเพราะว่าในคนไข้ที่เป็น HER2 positive และก้อนใหญ่นะครับหรือว่ามีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองแม้กระทั่งบัตรทองเนี่ยก็ได้ยา Trastuzumab เป็นยาเสริมแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นยานำเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเอาล่ะพอให้ยานำเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาดูครับว่าก้อนมะเร็งมันเหลือไม่เหลือนะครับถ้าเหลือเนี่ย if residual disease เนี่ยก็จะมีการให้ยาตัวเนี้ยชื่อ Trastuzumab emtansine นะครับหรือว่าเราเรียกย่อๆว่า TDM1 นะครับให้ไป1 ปีอันนี้เบิกไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ไหนก็แล้วแต่นะครับค่ายาต่อเดือนก็ประมาณ100,000 กว่าบาทนะครับปีหนึ่งก็1,000,000 กว่าบาทนะครับแต่ถ้าก้อนให้ยากลุ่ม3อันเนี้ยไปปรากฏว่ายุบหมดเนาะก็อาจจะเป็นที่ให้ยาต้านเฮอร์ทูต่อจนครบ1 ปีนะครับบวกลบให้ยาที่ชื่อว่า Hertuzumab ร่วมด้วยก็คือเราเรียกว่า dual HER2 blocker นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันถ้าเป็น HER2 positive อย่างน้อยๆคุณต้องได้ยาเคมีบวกกับยาต้าน HER2 ตัวดั้งเดิมก็คือ Trastuzumab ก็จะทำให้ก้อนมะเร็งยุบลงนะครับมีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นนะครับอันนี้ยาต้าน HER2 ที่มีในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีตัวนี้ Trastuzumab ซึ่งออกมาในปี 1998 แล้วนะครับแล้วก็มี Pertuzumab ซึ่งก็มีใช้ในเมืองไทยละนะครับ TDM1 ก็มีใช้ละนะครับซึ่งตะกี้หมอพูดให้ฟังละลาพาทินิบมีละส่วนไอ้ตรงเนี้ยข้างบนยังไม่มีในประเทศไทยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็มีแล้วนะ Pertuzumab Trastuzumab Hyaluronidase เนี่ยนะครับนี่ก็มีแล้วนะครับเป็นยาฉีดของบริษัทโรชนะครับแล้วก็ล่าสุดตัวเนี้ยที่เป็นยาต้านเฮอร์ทูบวกกับยาเคมีนะเราเรียกยากลุ่มเนี้ยกลุ่มใหม่ว่า drug antibody conjugate ก็คือมียาเคมีบวกกับยาต้านเฮอร์ทูเนี่ยอยู่ในตัวเดียวกันเลยอยู่ในขวดเดียวกันนะครับเราเรียกยาตัวเนี้ยตัวใหม่ชื่อว่า TDXD ซึ่งมีประสิทธิภาพในผู้ป่วยมะเร็งแพร่กระจายเนี่ยดีกว่า TDM1 อีกนะครับราคาก็เฉลี่ยนะ 180,000 บาทต่อเดือนแพงไหมครับแพงเบิกได้ไหมครับเบิกไม่ได้ครับยาใหม่ๆมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับเอาล่ะมาพูดถึงการฉายรังสีเสริมบ้างนะครับปกติการฉายรังสีเสริมเนี่ยเราฉายกันกี่ครั้งสมัยก่อนตอนที่หมอจบเป็นแพทย์ประจำบ้านใหม่ๆเนี่ยเราฉายกัน 5-6 สัปดาห์
ปัจจุบันเราก็ฉายประมาณ 3-4 สัปดาห์ก็คือ 40-42 เกรดนะครับในบางคนที่อายุเยอะๆนะครับแล้วก็ขอบเขตดีนะครับแล้วก็เป็นมะเร็งระยะต้นนะครับบางทีเราก็จะลดการฉายรังสีลงนะครับเหลือแค่เนี้ยนะครับแล้วก็ฉายแค่บางส่วนของเต้านมเดี๋ยวจะมีสไลด์ต่อไปให้ดูนะครับแล้วก็ในบางคนอีกนะครับที่เข้าเกณฑ์นี้ก็คือ 25-89 เป็นระยะต้นนะครับแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองน้อยอาจจะมีทางเลือกในการฉายรังสีภายใน1สัปดาห์ก็คือฉายจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เลิกเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเรียนให้ทราบว่าส่วนใหญ่การรักษาเสริมปัจจุบันเนี่ยนะถ้าเป็นระยะ0ระยะ1ระยะ2ระยะ3ต้นๆนะก็จะฉายประมาณเนี้ย 3-4 สัปดาห์ไม่เกินนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องลางานนานวันหนึ่งฉายรังสีประมาณสัก10นาทีนะก็เดินทางไปกลับไม่ต้องแอดมิดนะครับคราวนี้ก็จะมีบางกรณีที่หมอฉายรังสีเยอะเช่นคนไข้ที่เป็น T4 คือก้อนกินที่ผิวหนังนะครับหรือก้อนกินเข้าไปที่กระดูกซี่โครงนะครับพวกนี้ก็จะฉายเยอะอยู่นะครับเช่นอาจจะต้องฉาย 5-6 สัปดาห์นะครับแล้วก็ขอเรียนให้ทราบว่าโดยปกติแล้วการฉายรังสีเสริมเนี่ยผลข้างเคียงมักจะเกิดที่ผิวหนังคือผิวหนังมันจะคล้ำขึ้นนะเหมือนกับเวลาที่เราไปเที่ยวทะเลแล้วโดนแดดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแถวเนี้ยก็จบรังสีรักษาไป2อาทิตย์นะท่านก็ใช้ฟองน้ำขัดนะสีดำๆก็จะหลุดออกในกรณีที่เป็นแผลที่เต้านมเนี่ยจะเป็นน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ถ้าจะเป็นแผลเนี่ยหมอจะบอกให้ทราบล่วงหน้าก่อนถ้าเป็นคนไข้อาจารย์ชาวลิตนะบอกว่าตอนใกล้ๆจบคุณจะเป็นแผลนะเพราะว่าหมอใช้รังสีที่ผิวหนังสูงเนื่องจากว่าคุณเคยเป็นมะเร็งระยะที่4เป็นต้นนะครับเอาละในบางคนเนี่ยตะกี้เนี่ยเราฉายรังสีทั้งเต้านมนะแต่ในบางคนเราจะฉายรังสีแค่ตรงที่เคยเป็นก้อนจะต้องมีเกณฑ์ครบทุกข้อนะก็คือ1ก้อนมะเร็งต้องเป็นเกรด1หรือ2ตัวรับฮอร์โมนเป็นบวกอายุเยอะนะครับยิ่ง50ปีขึ้นไปยิ่งดีนะครับขนาดก้อนมะเร็งต้องน้อยกว่าเท่ากับ2เซนคือเป็น T1 lesion นะครับไม่มีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองเลยนะครับขอบเขตการผ่าตัดจะต้องดีนะครับแล้วก็ตรวจแล้วไม่พบนะพิมพ์ผิดนะไม่พบว่ามียีน BRCA mutation นะครับอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะฉายรังสีแค่ตรงก้อนที่เคยเป็นกับรอบๆนะครับเทคนิคการฉายรังสีปัจจุบันก็คือการฉายรังสี3มิตินะครับการฉายรังสีปรับความเข้มหรือการฝังแร่ในห้องผ่าตัดการฝังแร่เนี่ยไม่ค่อยได้ทำในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่ของเราก็จะใช้1หรือ2อีกอันนึงเนี่ยที่มีเครื่องอยู่นะครับในจุฬาก็มีนะครับเราเรียกว่า IORT หรือ Intraoperative Radiation Therapy ก็คือฉายรังสีในห้องผ่าตัดนะครับก็มีทั้งเอ็กซเรย์แล้วก็ทั้งอิเล็กตรอนใน Recommend Guideline ล่าสุดปี 2024 เนี่ยไม่แนะนำฟังชัดๆไม่แนะนำให้ฉายรังสีในห้องผ่าตัดนะครับถ้าไม่ได้อยู่ในงานวิจัยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในงานวิจัยหรืออยู่ในเซ็นเตอร์ที่เขาเก็บข้อมูลเนี่ยก็ทำได้เพราะอะไรทำไมไกด์ไลน์นี้ถึงไม่แนะนำให้ทำ IORT สาเหตุก็เพราะว่ามันมีการกำเริบเฉพาะที่เนี่ยสูงกว่าการฉายรังสีหรือการฉายรังสีปรับความเข้มนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราฉายบางส่วนของเต้านมเนี่ยก็จะมีการฉายวันเว้นวัน5ครั้งมันก็จะจบใน2สัปดาห์นะครับหรือฉาย15ครั้งซึ่งก็จะคล้ายๆกับตะกี้นี้ที่เราฉายทั้งนมถูกไหมก็จบใน3สัปดาห์หรือถ้าฝังแร่ซึ่งไม่ค่อยมีใช้ในประเทศไทยก็จะจบใน1สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็พูดให้มัน complete สำหรับวันนี้ว่าอาจารย์ชวลิตเนี่ยพูดเรื่องรังสีรักษาในมะเร็งเต้านมก็ต้องพูดให้ครบนะครับเอาละถัดไปก็คือกลุ่มที่เป็นต้องฉายรังสีเพราะว่ามะเร็งเต้านมเฟะหมอเคยพูดคลิปเรื่องมะเร็งเต้านมเฟะนะครับเป็นรายละเอียดท่านไปดูในคลิปนี้อยู่ใน YouTube นะครับเราฉายรังสีเพื่อลดความเจ็บปวดลดภาวะเลือดออกส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมเฟะเนี่ยจะต้องให้ยานำไปก่อนจะเป็นยาต้านฮอร์โมนจะเป็นยาเคมีบำบัดจะเป็นยามุ่งเป้าจะเป็นยาภูมิบำบัดก็แล้วแต่ชนิดของมะเร็งเต้านมนะครับให้ยาไปก่อนถ้าก้อนมันยุบดีไปผ่าตัดไม่ได้เราก็จะฉายรังสีให้นะครับซึ่งถ้าฉายรังสีในกรณีเต้านมเฟะก็ต้องดูว่าเราจะฉายปริมาณรังสีเยอะปริมาณรังสีน้อยนะครับก็จะเป็นอย่างนั้นถัดมาก็คือคนที่เป็นมะเร็งเต้านมกำเริบเช่นคนไข้ที่ตัดเต้านมไปแล้ววันดีคืนดีมีตุ่มขึ้นนะที่แผลผ่าตัดนะที่แผลผ่าตัดตุ่มมันจะเหมือนสิวเลยท่านถ่ายรูปเอาไว้นะแล้วก็ดูไปเดือนละครั้งดูว่ามันโตขึ้นไหมหรือจำนวนตุ่มมันเยอะขึ้นไหมถ้าจำนวนตุ่มมันเยอะขึ้นหรือมันใหญ่ขึ้นถ่ายรูปเอาไว้นะแล้วไปหาคุณหมอเจ้าของไข้อาจจำเป็นที่จะต้องตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเพราะว่าท่านอาจจะเป็นมะเร็งกำเริบที่ผิวหนังซึ่งจะเกิดในคนไข้ที่ตัดเต้านมนะครับ
กรณีเช่นนั้นก็จะต้องมีการรักษานะครับเช่นตัดได้ก็ไปตัดเสร็จปุ๊บอาจจะต้องตามด้วยฉายรังสีถ้าก้อนมันใหญ่มากอาจจะต้องให้ยานำไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาผ่าตัดแล้วค่อยฉายรังสีนี่คือกรณีที่ไม่มีนมแล้วก็กำเริบอีกประเภทหนึ่งก็คือคนไข้ที่เลือกเก็บเต้านมตั้งแต่แรกนะครับแล้ววันดีคืนดีก็คำเต้านมได้ที่เดิมที่เคยผ่าตัดหรือแผลผ่าตัดอยู่ด้านในอาจจะคำได้ข้างนอกก็ได้นะครับก็จะต้องไปทำแมมโมแกรมทำ MRI ในบางกรณีนะครับแล้วก็เริ่มรักษาใหม่นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าคนที่เคยเก็บเต้านมแล้วมักจะเคยได้รับรังสีรักษาไปก่อนแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าตัดนมทิ้งไปเถอะนะน่าจะดีที่สุดนะสำหรับผู้ป่วยคนนั้นนะครับโอเคตอนนี้ TikTok เนี่ยเขาหมดเวลาแล้วพ่อหมอพูดไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับวันนี้เนื้อหามันเยอะถัดมาก็คือตรงนี้นะฮะก็คือถ้าไม่ตัดเต้านมคือเก็บเต้านมคือยังอยากจะเก็บอยู่นะครับก็จำเป็นที่จะต้องฉายรังสีตามนะครับเดี๋ยวหมอขออนุญาตช่วย TikTok นิดนึงนะครับเพราะว่ามันกำลังจะปิดละโอเคผู้ชมใน TikTok 144 รายครับตอนนี้ TikTok มันจะปิดไม่ให้หมอไลฟ์ต่อแล้วนะครับกรุณาย้ายแพลตฟอร์มไปที่ Facebook นะครับหรือ YouTube นะครับชื่อรักษามะเร็งกับศาสตราจารย์นายแพทย์ชวลิตนะครับเพราะว่า TikTok เขาจะปิดไลฟ์ภายใน5 นาทีนี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่อีกที่หนึ่งส่วนคนที่อยู่ใน Facebook กับ YouTube ก็ฟังต่อนะครับอีกกรณีหนึ่งที่ตะกี้พูดไปตอนต้นก็คือมะเร็งแพร่กระจายในวงกว้างนะครับวงกว้างก็คือเกิน5 ตำแหน่งทั้งร่างกายนะครับเราสามารถฉายรังสีเนี่ยเพื่อบรรเทาอาการเช่นคนไข้ที่มีมะเร็งเต้านมแพร่กระจายสมองซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เป็น HER2 positive นะครับหรือเป็น triple negative นะครับกลุ่มนี้จะมีการแพร่กระจายสมองได้เร็วกว่ากลุ่มที่เป็น luminal type นะครับหรือแพร่กระจายไปกระดูกนะครับทำให้มีความเจ็บปวดนะครับอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถที่จะฉายรังสีเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้กระดูกมันซุดหรือกระดูกมันหักนะครับนี่ก็คือเป้าหมายของการฉายรังสีและที่สำคัญที่สุดเมื่อมีมะเร็งแพร่กระจายในวงกว้างก็คือต้องมีการให้ยานะครับซึ่งยาที่ให้เนี่ยก็จะเป็นยาไม่เป็นยาเคมีบำบัดยามุ่งเป้ายาภูมิบำบัดหมอเคยเล่าให้ฟังเรื่องราคายาอยู่ในคลิปนี้นะครับชื่อค่ายารักษามะเร็งแพร่กระจายแพงแค่ไหนท่านไปรีวิวได้ใน YouTube นะครับซึ่งคนที่ให้ยารักษามะเร็งก็คือหมออายุรศาสตร์มะเร็งวิทยาท่านก็ไปปรึกษากับเขานะครับบางทีให้ยาไปสักช่วงหนึ่งบางตำแหน่งของมะเร็งเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเขาก็จะปรึกษาหมอรังสีรักษามาฉายเฉพาะตรงจุดที่มันมีการใหญ่ขึ้นเป็นจุดก็ได้นะครับภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกกลุ่มนั้นว่า oligo progressive disease นะครับก็คือมีการก้าวหน้าบางตำแหน่งแล้วก็ฉายรังสีบางตำแหน่งเพื่อช่วยให้ควบคุมโรคได้ดีขึ้นไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะต้องไปเปลี่ยนเป็นยาเคมีสูตรถัดไปไงเช่นจากสูตร1เป็นสูตร2เป็นสูตร3เป็นสูตร4เป็นต้นการฉายรังสีก็จะช่วยชะลอการจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนสูตรยาเคมีบำบัดนะครับนี่ก็คือประโยชน์ของการให้การรักษาด้วยการฉายรังสีเอาล่ะหมอคิดว่าหมอได้พูดสิ่งที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเต้านมกับบทบาทของการฉายรังสีเนี่ยอย่างเขาเรียกว่า extensive พูดจนครบหมดละนะครับมีหนังสือนะครับท่านสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ใน Shopee ในศูนย์หนังสือจุฬานะครับแล้วก็นี่คือคลิป QR code อันนี้ก็คือคลิปที่เป็น playlist ที่หมอพูดเรื่องมะเร็งเต้านมในนี้มีอยู่14 วิดีโอนะครับก็ค่อยๆไปดูมันก็จะมีบางส่วนที่ซ้ำกับวันนี้แต่ของวันนี้ก็คืออันที่อัปเดตที่สุดเลยเพราะว่าตั้งใจจะมาพูดเรื่องมะเร็งเต้านมในเดือนตุลาคมก่อนจะจบหมอขอขอบคุณแฟนพันธุ์แท้อาจารย์ชวลิตที่เป็นสมาชิกใน YouTube นะครับเนี่ยก็จะขึ้นชื่อให้ว่าท่านเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับแฟนพันธุ์แท้ก็ต้องไปกดจอยนะครับใน YouTube นะครับแล้วก็สนับสนุนให้อาจารย์ชวลิตทำคลิปดีๆนะครับเอาละหมอขอมาตอบคำถามดีกว่านะครับเดี๋ยวหมอขอสลับหน้าจอนิดหนึ่งนะครับว่าเราจะมาตอบคำถามกันเนาะโอเคตอนนี้กล้องอยู่ตรงโน้นนะครับหมอขอตอบใน YouTube ก่อนแล้วกันเนาะแป๊บหนึ่งนะครับขอตอบคำถามใน YouTube โอเคคุณ QC นะถามว่ามีคนในครอบครัวตรวจพบมะเร็งตับคนอื่นๆต้องตรวจคัดกรองไหมไม่เกี่ยวครับมะเร็งตับส่วนใหญ่ไม่ใช่พันธุกรรมคุณแพลวเนาะ
แพลวอ่านผิดขออภัยนะเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่3รักษาที่โรงพยาบาลสงขลารักษาด้วยการผ่าตัดเคมีฉายแสงรับยาฮอร์โมนมาได้1 ปีติดตามอาจารย์มาตลอดขอบคุณนะครับที่ติดตามกันแล้วก็เป็นสมาชิกด้วยเพราะว่ามีดาวติดอยู่นะครับคุณอำพรถ้าเป็นมะเร็งปอดฉายรังสีบ่อยมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมไหมอย่าคิดเยอะนะครับอย่าคิดเยอะเพราะว่าเป็นโรคเดียวก็แย่ละอย่าคิดว่าจะมีโรคที่2โอกาสมันไม่เยอะหรอกครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องวิตกกังวลใช้คำนี้ดีกว่านะครับถัดมาคุณเซียนจางมั้งครับน่าจะเป็นภาษาจีนลูมินอลปล่อยไว้นานจะกลายเป็นมะเร็งพันธุ์ดุได้ไหมส่วนใหญ่จะไม่นะส่วนใหญ่ลูมินอลก็ไม่ค่อยกลายพันธุ์นะครับถัดมาคุณนุสลาวาสรัม 4.5 เซนเป็นระยะอะไรคะถามเจ้าของไข้ดีกว่าครับเพราะว่าก้อน 4.5 เซนก็เป็น T2 มันก็ต้องไปดูว่าเป็นจำนวนต่อมน้ำเหลืองเท่าไหร่ด้วยถึงจะบอกระยะได้แต่ไม่ใช่ระยะ1แน่ๆคุณโซดาถามเรื่องอื่นก็ไว้โอกาสหน้านะแล้วก็มะเร็งเม็ดเลือดขาวหมอไม่พูดนะครับเพราะว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาวไม่มีความรู้จะพูดเพราะว่าหน้าที่รักษามะเร็งเม็ดเลือดขาวก็คือคุณหมอโลหิตวิทยานะครับคุณโอถามว่าคุณหมอคะกรณีโรคสงบแล้วติดตามไปอีกนานแค่ไหน5 ปีแรกเราจะติดตามทุก 3-6 เดือนนะครับแล้วก็พอพ้น5 ปีก็ปีละ1 ครั้งคุณ MH หงถามว่าที่ว่าโรคสงบ5 ปีไม่กลับมาถือว่าหายจริงใช่ไหมต้องตอบว่าไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่ามะเร็งชนิดลูมินัล A และลูมินัล B มีโอกาสกำเริบหรือแพร่กระจายไปเรื่อยๆจนถึงปีที่20ถ้าตะกี้นี้จำเคอร์ฟนะครับที่หมอพูดให้ฟังจำได้ไหมปีที่15ยังมีการกำเริบอยู่เลยเพราะฉะนั้นนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมมะเร็งเต้านมถึงต้องติดตามการรักษานานคนไข้หมอบางทีติดตามกัน10 ปี15 ปีนะครับพอเกิน10 ปีส่วนใหญ่หมอจะนัดปีครึ่งแล้วนะครับเพราะคนไข้เยอะตรวจไม่ไหวนะครับคุณ TCM ถามว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวไม่มีความรู้จะตอบนะครับคุยกับหมอมะเร็งโลหิตวิทยาจะดีที่สุดคุณณัฐนันตรวจคัดกรองแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์ทุกปีเยี่ยมมากเยี่ยมยกนิ้วให้นะครับเป็นสมาชิกหมอด้วยคุณณัฐนันคุณจะตรวจไปเรื่อยๆนะครับจนอายุที่ตะกี้หมอโชว์ให้ดู70อย่างน้อยๆเนาะคุณสุมาลีลามต่อมมะเร็ง10 ต่อมก็เป็น N3 นะครับเป็น N3 1 ถึง 3 ต่อมเป็น N1 นะ 4 ถึง 9 ต่อมเป็น N2 แล้วก็10 ต่อมขึ้นไปเป็น N3 นะครับเอาล่ะขอตอบใน Facebook บ้างไม่ค่อยมีคำถามคุณจินดาพรส่งดาวให้ขอบคุณนะครับคุณมนทิราบำรุงของหนูผ่าตัดแต่ไม่ต้องฉายแสงแต่ใช้ยามุ่งเป้าแทนเป็นเฮอร์ทูอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่มะเร็งเต้านมต้องฉายรังสีเมื่อเก็บเต้านมนะคุณมนทิรานะถ้าคุณเก็บเต้านมต้องฉายรังสีถ้าตัดเต้านมแล้วก้อนไม่เกิน5 เซนไม่มีการแพร่กระจายต่อมน้ำเหลืองและขอบเขตการรักษาผ่าตัดเพียงพอไม่ต้องฉายรังสีนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณมนทิราอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่านะแต่ก็ได้บอกให้ทราบละคุณมนทิราก็ส่งดาวให้ด้วยคุณโอส่งดาวมาให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณสุมาลีถามว่าเป็นมะเร็งเต้านมให้คีโมอย่างเดียวจบคีโมแล้วจะมีโอกาสกลับเป็นซ้ำไหมมีมีครับดังนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องติดตามการรักษาไปเรื่อยๆนะครับกับคุณหมอเจ้าของไข้เอาล่ะตอนนี้ก็หมดคำถามละสำหรับใน Facebook นะครับแล้วก็ใน YouTube จะลองดูว่าใน TikTok จะตอบได้ไหมตอนนี้มีคนไข้อยู่มีคนฟังอยู่120นะครับคุณแนนซี่บอกว่าเพิ่งตัดนมไปเดือนที่แล้วระยะที่1เติมใหม่พร้อมกันแฟนบอกเหมือนได้นมใหม่อัพไซส์ยินดีด้วยครับนมใหม่สวยกว่าเดิมนะครับคุณครูช็อป036บอกว่าได้เคมีมุ่งเป้าก่อนผ่าตอนนี้ผ่าแบบสงวนเต้าแล้วมะเร็งยังไม่หมดก็คุยกับคุณหมอเจ้าของไข้นะครับถ้าคุยรู้เรื่องก็รักษาที่เดิมนะครับถ้าคุยไม่รู้เรื่องอยากจะคุยกับอาจารย์ชวลิตก็มาหาหมอได้พร้อมประวัตินะครับอย่างที่บอกคนไข้ที่เป็นเฮอร์ทู
ดีที่สุดก็คือต้องได้ยาเฮอร์ทู2ตัวนะคือทราซูซูแมปบวกกับเฮอร์ทูซูแมปนะครับแล้วก็บวกกับยาเคมีบำบัดถึงจะทำให้ก้อนมะเร็งยุบหมดเนี่ยดีกว่าการให้ยาเคมีอย่างเดียวหรือการให้ยาเคมีบวกกับทราซูซูแมปนะครับแต่ว่าบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทางด้านการเงินด้วยยามันแพงนะครับหมอจะไม่ตอบอันที่ไม่ใช่มะเร็งเต้านมนะครับต้องขออภัยด้วยโอเคของคุณแหม่มบอกว่าตัดเต้านมระยะ3ตัดเต้านมหมดแล้วก็ต้องฉายแสงต่อนะครับระยะ3ต้องมีการฉายรังสีนะครับถ้าไม่มีฉายรังสีก็กรุณาพบหมอรังสีรักษาใกล้บ้านนะครับคุณคอมฟอร์ตบอกว่าเป็นระยะที่1จะตัดออกแล้วฉายรังสีตามถ้าเป็นมะเร็งระยะที่1แล้วก็เก็บเต้านมนะครับแล้วก็อายุไม่เยอะนะครับแล้วก็ไม่ใช่ ERPR เป็นบวกไม่ใช่เกรด1ก็ควรที่จะต้องฉายรังสีนะครับคุณครูชอบบอกเป็น ER positive HER2 2 บวก HER2 positive ระยะ2ลามไปต่อมน้ำเหลืองรักแร้ให้เคมูมุ่งเบ้าตอนนี้ผ่ายังไม่หมดคนตะกี้นะครับตะกี้หมอตอบให้ละน่าจะหมดแล้วล่ะครับก็ก่อนจะจบเนี่ยนะฮะคุณตุ๊กตาบอกว่า HER2 3 บวกฮอร์โมนเป็นลบทั้ง2ตัวไม่ได้รับยาต้านพยากรณ์โรคต่างกันยังไงกับกลุ่มที่มีตัวฮอร์โมนเป็นบวกคือถ้าเป็น HER2 overexpression นะครับแล้วก็ ERPR เป็นลบนะครับก็จะต้องได้ยาเคมีแล้วก็บวกด้วยยาต้าน HER2 นะครับแต่ถ้าเป็น ERPR positive ด้วย HER2 positive ด้วยบางทีเราก็เรียก triple post นะครับก็จะต้องมีการให้ยาต้านฮอร์โมนเพศหญิงร่วมด้วยนะครับคือจะเป็นกลุ่มที่จะต้องได้ยาเยอะสุดแต่การพยากรณ์โรคก็จะดีกว่ากลุ่มที่เป็น HER2 positive ERPR negative นะครับคุณพีชถามว่าคุณหมอคะก้อนเรียบกลิ้งได้ที่เต้านมส่วนใหญ่เป็นมะเร็งไหมมันไม่ได้เกี่ยวกับเรียบไม่เรียบอะครับบางทีก้อนมันเล็กมันก็เรียบอะครับถ้าก้อนมันใหญ่มันก็ไม่เรียบนะครับดีที่สุดก็คือทำแมมโมแกรมกับอัลตราซาวด์นะครับมะเร็งปากมดลูกไม่ตอบนะครับเพราะว่าวันนี้พูดเรื่องมะเร็งเต้านมโอเคคุณชุติมาถามว่าเป็นมะเร็งเต้านมไม่ลุกลามตัดเต้า2ข้างสามารถทำนมได้ไหมทำได้ครับแต่ว่าก็ต้องไปคุยกับคุณหมอผ่าตัดนะครับว่าตอนนี้ปลอดภัยพอที่จะผ่าตัดเสริมนมหรือยังทำได้นะครับก็ไปสื่อสารกันกับคุณหมอเจ้าของไข้คุณแบงค์ถามว่าถ้ามียีนกลายพันธุ์ต้องตัดเต้านมทั้ง2เต้าใช่ไหมยีนกลายพันธุ์ที่เราพูดถึงส่วนใหญ่ก็คือ BRCA นะครับถ้ารู้จักแองเจลิน่าโจลีก็ตัดเต้านม2ข้างเพราะว่ามียีน BRCA ผิดปกตินะครับแล้วก็เสริมนมเลยนะครับก็จะช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมนะครับก็คุยกับคุณหมอที่เขาตรวจยีนให้นะครับคุณนัทนิทยาถามว่ามะเร็งเต้านมต้องให้ยามุ่งเป้าทุกคนไหมไม่ใช่ครับเราจะให้ยามุ่งเป้าก็ต่อเมื่อเป็น HER2 positive เท่านั้นนะครับถ้าเพิ่งมาฟังเดี๋ยวให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ตะกี้หมอพูดนะหมอคิดว่าพูดค่อนข้างละเอียดละนะครับโอเคก็หมอว่าได้เวลาสมควรนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านใน TikTok นะครับมีอยู่200กว่าลายตอนนี้นะครับใน YouTube 69นะครับแล้วก็ใน Facebook 51ขอบคุณที่ติดตามวันนี้ก็น่าจะได้รับประโยชน์จากการฟังไลฟ์นะครับเรื่องบทบาทของการฉายรังสีในมะเร็งเต้านมนะครับถ้าท่านมีปัญหานะครับเบื้องต้นขอให้ถามคุณหมอเจ้าของไข้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมอผ่าตัดนะครับหมอฉายรังสีนะครับหรือว่าหมอมะเร็งวิทยาอายุรศาสตร์นะครับแล้วก็ในคนไข้ที่เพิ่งทราบว่าเป็นมะเร็งเต้านมก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจมะเร็งเต้านมเนี่ยเจอเยอะมากนะครับแล้วก็ถ้าท่านเลือกโรงพยาบาลที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ถ้าได้เลือกยาที่มีประสิทธิภาพสูงโอกาสหายสูงมากนะครับ
ผู้ที่ยังไม่เป็นมะเร็งเต้านมเป็นผู้หญิงนะครับควรที่จะตรวจร่างกายควรที่จะตรวจคัดกรองมะเร็งควรที่จะมีประกันมะเร็งด้วยนะครับเพราะว่าเงินตรงนั้นจะช่วยท่านสำหรับการเบิกยาที่มันเบิกไม่ได้ท่านอย่าคิดว่ามีบัตรทองเป็นข้าราชการประกันสังคมแล้วจะเบิกยาได้ทุกอย่างมันไม่ใช่สำหรับมะเร็งเต้านมนะครับมะเร็งเต้านมเนี่ยมันมียาที่พัฒนาเร็วมากนะครับแล้วก็ยาที่ใหม่ๆมันจะไม่ได้อยู่ในสิทธิ์การรักษาพยาบาลและยากลุ่มนี้แพงใช้คำนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีเงินสดก็จะสามารถที่จะช่วยเรื่องตรงนี้ได้ดีกว่าคนไข้ที่ไม่มีเงินสดเลยแล้วก็ต้องได้สิ่งที่บัตรทองเขาอนุมัติหรือราชการอนุมัติซึ่งบางทีเนี่ยประสิทธิภาพมันก็สู้ยาตัวใหม่ๆไม่ได้ยาประสิทธิภาพมันใช้ได้นะแต่มันสู้ยาตัวใหม่ๆไม่ได้หมอใช้คำนี้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในคนไข้ที่เป็น triple negative หรือกลุ่มคนไข้ที่เป็น HER2 positive แม้กระทั่งกลุ่มที่เป็น luminal เนี่ยเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีการแพร่กระจายอาจจะเกิดจากโรคมันดำเนินมาในระยะเวลายาวนานยาต้านฮอร์โมนกลุ่มใหม่ๆที่เราเรียกว่า CDK4/6 inhibitor ก็เบิกไม่ได้ครับใช้จ่ายก็เยอะนะครับหมอพูดไว้แล้วอยู่ในคลิปท่านไปดูย้อนหลังดูได้ใน YouTube เดี๋ยวหมอจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับไว้ที่ด้านใต้ของคอมเมนต์ในวันพรุ่งนี้ตอนที่ YouTube เขาเซฟทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะปรึกษาอาจารย์ชวลิตก็มาได้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับแล้วก็หมอตรวจวันอังคารตอนเย็นนะครับคลินิกพิเศษ 4 โมงเย็นแล้วก็โทรนัดก่อนนะครับถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็จะมีโรงพยาบาลเมดพาร์คกับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ท่านก็ลองโทรถามที่โรงพยาบาลดูหาตัวอาจารย์ชวลิตหาไม่ยากครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ